ดีครับ วันนี้มาสอนท่านี้ครับ เอาดัมเบลวางไว้ที่ตรงนี้ครับ ง่ายๆ ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 แล้วนะครับ 11 12 13 14 15 16 16 แล้ว 17 18 19 20 21 22 23 24 25 25 แล้วนะครับ 26 27 28 29 29 แล้ว 30 แล้ว 31 32 33 34 35 36 37 37 แล้ว 38 39 40 41 42 43 43 แล้ว 44 45 ได้หัวไหล่ 46 47 48 49 50 ได้หัวไหล่นะครับ หัวไหล่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ